จิ๋วมาเที่ยวกับแก๊งเพื่อนพิมพ์แต่เขามากันหมดแล้วพิมพ์มาสายตอนนี้4 โมงเพิ่งมาถึงทรายที่นี่นุ่มมากปกติมาหัวหินไม่เห็นเลยเจอทรายแบบนี้เลยอ่ะใจดีๆอ่ะดีไหมลูกใจดีมากเลยอ่ะไม่เคยรู้มาก่อนไม่รู้สิลูกไปหาเพื่อนๆยังลูกถามเพื่อนๆกันไปไหมลูกไปต้องเอาหมวกไปไหมป้าหรือต้องใส่สวัสดีค่ะแม่ไปเลยรอบตัวแล้วนะสวัสดีค่ะค่ะเป็นไงบ้างคะติดได้เลยเอาลงให้มันติดแล้วก็ทีละร้อยนะเตี้ยลูกเดี๋ยวเข้าตาน้องเตี้ยนั่งลงเล็บนั่งลงนั่งลงลูก
ไหนคะนิตา อะไรคะ ตัวอะไรนะคะ ไปยื่นให้คุณลุงถ่ายรูปสิยื่นให้คุณลุงถ่ายรูปหน่อย ไหนยืนหน่อยให้ดูดิอยากถ่ายหอยจังเลยอ่ะ โอ้ยสวยมากสวยมาก ตาล